โอเคโอ้ในที่สุดก็เจอกับสายชอบออกกำลังกายกับการพายเรือคายักที่ทับปาราสงขลานี่เองขับรถมาจากหาดใหญ่แค่40นาทีก็ถึงที่นี่เขาจะมีกิจกรรมพายเรือคายักให้เราได้พายเล่น1ชั่วโมงเพียงแค่100 บาทกับวิวภูเขาคือสวยมากบอกเลยจึ้งมากนี่ก็แอบไปถ่ายเขาหันไปคือสวยจริงบรรยากาศดีชอบมากมาแล้วคือไม่อยากกลับอันนี้เขาไม่ได้จ้างรีวิวนะมาแล้วต้องกลับมาซ้ำแน่นอนใครอยากมาปักหมุดทับปาราได้เลยจะได้รูปสวยๆแบบนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย